กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดงานเชิดชูเกียรติผู้นำคนพิการที่สร้างแรงบันดาลใจท็อป 10 เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติผู้นำคนพิการจำนวน 19 คนที่สร้างแรงบันดาลใจเป็นตัวอย่างให้กับคนพิการและคนทั่วไปในสังคมที่สามารถก้าวข้ามผ่านความพิการและปัญหาอุปสรรคที่ต้องเผชิญสู่เส้นทางของความสำเร็จนายธเนศ พลธนบุญยวัฒน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานในงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานภายใต้โครงการผู้นำคนพิการที่สร้างแรงบันดาลใจท็อป 10 เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติแบบอย่างของความสำเร็จว่าคนพิการทำได้ด้วยความสามารถและศักยภาพของคนพิการบนเส้นทางของการก้าวข้ามความพิการสู่ความสำเร็จและมีส่วนร่วมตอบแทนสังคมซึ่งจะสร้างความคิดและความเข้าใจในการอยู่ร่วมกันของคนพิการบุคคลทั่วไปและสังคมที่มีต่อคนพิการและตระหนักถึงพลังของคนพิการในการเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป